สวัสดีค่ะกฤษณานะคะวันนี้ก็อยากจะมาขออินเทรนด์กับเขาบ้างก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับเรื่องไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้เรื่องที่อยากจะพูดก็คืออาหารการกินว่าอาหารชนิดไหนที่มันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายและอาหารชนิดไหนที่มันจะเป็นตัวลดภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราก็จะมาขอพูดถึงอาหารที่ควรกินและไม่ควรกินเพื่อใช้ในการต่อต้านไวรัสโอเคก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องอาหารที่ควรกินและไม่ควรกินเพื่อต้านไวรัสนั้นก็จะมาขอพูดถึงเรื่องภูมิคุ้มกันคร่าวๆก่อนเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราอาหารบางอย่างเราถึงควรกินอาหารบางอย่างเราถึงไม่ควรกินภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยก็จะแบ่งได้คร่าวๆเป็น2ประเภทนะคะก็คือประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบมีมาตั้งแต่กำเนิดก็จะเช่นพวกผิวหนังเยื่อบุในตาเยื่อบุทางเดินอาหารเยื่อบุทางเดินหายใจอย่างเช่นในลูกตาเนี่ยเราก็จะมีน้ำตาใช่ไหมน้ำตาเนี่ยมันจะสามารถฆ่าแบคทีเรียบางตัวได้ส่วนที่เยื่อบุทางเดินอาหารเนี่ยในกระเพาะของเราก็จะมีกรดซึ่งจะช่วยฆ่าแบคทีเรียด้วยเหมือนกันแล้วก็ในลำไส้พวกเราก็จะมีแบคทีเรียดีที่จะช่วยป้องกันแบคทีเรียที่เข้ามาลุกลามหรือว่าเข้ามาทำให้เราเกิดโรคนี่ก็คือภูมิคุ้มกันแบบกำเนิดอีกประเภทหนึ่งก็คือภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงก็คือร่างกายเราต้องได้รับเชื้อโรคเข้าไปก่อนถึงจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านกับเชื้อโรคตัวนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกมันว่าแบบเจาะจงคือมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เพียงชนิดเดียวก็เหมือนกับโคโรนาไวรัสที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ก็จะเข้าข่ายของภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องอาหารที่ควรกินนะคะอาหารกลุ่มแรกเลยที่จะพูดถึงก็คือวิตามินซีวิตามินซีสามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ยังไงก็เพราะว่ามันไปสนับสนุนการทำงานของเซลล์ทั้งแบบภูมิคุ้มกันทั้งในภูมิคุ้มกันแบบกำเนิดแล้วก็ภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงวิตามินซีเนี่ยจะสามารถพบได้ในพวกสับปะรดซึ่ง1ถ้วยของสับปะรดเนี่ยจะมีวิตามินซีประมาณ75มิลลิกรัมแล้วก็ในฝรั่งเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงมากคือ1ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่ามันให้วิตามินซีสูงถึง 625% ส่วนในพริกตุ้มครึ่งถ้วยก็จะให้วิตามินซีเนี่ย3เท่าที่เขาแนะนำต่อวันส่วนในกระหล่ำดอกเนี่ยถ้าเรากิน1ถ้วยเราก็จะได้วิตามินซีประมาณ 58% ในมะละกอกับแคนตาลูปเนี่ย1ถ้วยเราก็จะได้วิตามินซีประมาณเท่าครึ่งของที่เขาแนะนำว่าเราควรกินในแต่ละวันซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าเรากินแค่ประมาณ1ถ้วยเราก็สามารถได้วิตามินซีที่เพียงพอแต่ว่าถ้ากินมากกว่านั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันเป็นวิตามินที่ละลายได้ในน้ำถ้าเรากินมันมากกว่าที่ร่างกายต้องการมันก็จะขับออกทางปัสสาวะต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องวิตามินดีนะคะวิตามินดีเนี่ยนอกจากจะช่วยดูดซึมแคลเซียมแล้วตัวมันเองยังช่วยในการควบคุมการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยถ้าเราขาดวิตามินดีเนี่ยเราจะมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรคได้ง่ายแล้วก็วิตามินดีเนี่ยเราสามารถได้มาง่ายๆเลยโดยเฉพาะในประเทศไทยเพราะว่าผิวหนังของเราจะมีคอเลสเตอรอลที่จะสร้างวิตามินดีแต่ว่าเราจะต้องออกไปข้างนอกไปถูกแสงอาทิตย์คือต้องออกไปตากแดดน่ะร่างกายเราถึงจะผลิตวิตามินดีได้ถ้าเราทาครีมกันแดดและออกไปตากแดดเพื่อจะรับวิตามินดีเนี่ยมันก็จะได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันมีตัวบล็อกไม่ให้แสง UVB เนี่ยเข้าไป
ช่วยผิวหนังในการสังเคราะห์วิตามินดีจากการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ร่างกายจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้เนี่ยก็คือในช่วงเที่ยงเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางศีรษะแล้วก็ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตวิตามินดีได้ดีที่สุดในช่วงนั้นแล้วเขาก็แนะนำว่าการที่เราจะได้รับวิตามินดีเนี่ยเราต้องตากแดดเป็นเวลาประมาณ10 ถึง 30 นาทีมันขึ้นอยู่กับว่าผิวของคนนั้นเป็นสีอะไรถ้าคนที่มีผิวขาวก็ไม่จำเป็นจะต้องตากแดดนานแต่ถ้าคนที่มีผิวดำเนี่ยก็จะต้องตากแดดนานขึ้นเพื่อที่ผิวหนังจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้โอเควิตามินตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะคะก็คือวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยมันจะดีกับพวกผิวหนังแล้วก็เยื่อบุทั้งหลายแหละเช่นที่กล่าวมาแล้วเช่นเยื่อบุทางเดินหายใจเยื่อบุทางเดินอาหารหรือว่าเยื่อบุในตานะคะพวกวิตามิน A เนี่ยมันจะทำให้เยื่อบุเหล่านี้ทำงานได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นวิตามิน A เนี่ยจะพบได้มากในไข่แดงตับแครอทน้ำมันตับปลามะม่วงฟักทองบรอกโคลีข้าวโพดและคะน้าตัวต่อไปที่จะมาพูดถึงก็คือสังกะสีสังกะสีเนี่ยเป็นแร่ธาตุนะคะก็ตัวมันช่วยในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันได้อย่างไรก็คือมันจะช่วยในเรื่องการพัฒนาแล้วก็การทำงานของเซลล์ในภูมิคุ้มกันทั้งของแบบภูมิคุ้มกันแบบกำเนิดแล้วก็ภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงสังกะสีเนี่ยมีมากในพวกตับนมข้าวกล้องเม็ดทานตะวันผักใบเขียวมะม่วงสับปะรดแอปเปิ้ลแต่มีมากที่สุดเลยก็คือในหอยนางรมแล้วก็ในกระเทียมก็มีเยอะในกระเทียมเขาแนะนำให้กิน 3-5 กลีบต่อมื้อแล้วก็ประมาณ 1-2 มื้อต่อวันเรื่องสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องไขมันนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวการกินไขมันเป็นอันมากแต่ว่าไขมันก็มีข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยสร้างหรือว่าสังเคราะห์หลายๆอย่างในร่างกายอย่างเช่นเซ็กซ์ฮอร์โมนหรือว่าน้ำดีหรือว่าวิตามินดีอย่างที่ได้พูดไปในตอนต้นและรูปที่เห็นอยู่นี้ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งปกติมันจะต้องเป็นวงกลมแล้วก็มีไขมัน2 ชั้นเนี่ยปกป้องเซลล์อยู่รอบนอกที่พูดถึงเยื่อหุ้มเซลล์ในตอนนี้ก็เพราะว่าจะโยงเข้าถึงไวรัสที่ได้พูดมาไวรัสถ้าเข้ามาในร่างกายแล้วแต่ถ้ามันไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้มันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยแต่เมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในเซลล์มันจะไปที่ DNA แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมใน DNA แล้วก็ copy ตัวมันขึ้นมาเยอะแยะและหลังจากนั้นมันถึงจะทำให้เราติดโรคไวรัสตัวนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยถ้ามันสมบูรณ์ดีมันก็จะสามารถป้องกันไวรัสได้ในระดับหนึ่งแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเขาก็แนะนำด้วยว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราควรกินคาร์โบไฮเดรต 45-65%โปรตีน 10-15% แล้วก็ไขมัน 20-35%เพราะฉะนั้นอย่ากลัวในเรื่องการกินไขมันแต่ให้กลัวว่าเราจะกินไขมันที่ไม่ดีให้เราหันกลับมากินไขมันที่ดีไขมันที่ดีก็จะมีไขมันที่ได้มาจากไข่ทั้งฟองปลาที่มีไขมันเยอะๆอย่างเช่นพวกแซลมอนถั่วเมล็ดเชียน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าอาจจะได้มาจากดาร์กช็อกโกแลตคือช็อกโกแลตที่
มีส่วนผสมของช็อกโกแลตประมาณ 80% ขึ้นไป หรือว่าอะโวคาโด ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการกินไขมันใช่ไหมนั่นก็เป็นทั้งหมดที่อยากจะพูดในวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าที่พูดมานั้นมีประโยชน์ก็ขอให้ส่งแชร์ให้กับคนอื่นๆที่จะได้รับประโยชน์จากมันด้วยขอบคุณค่ะ